ในเช้านี้ผมเห็นพี่น้องนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมากทำให้ขณะที่นมัสการนั้นผมนั้นคิดบางอย่างเรียบร้อยแล้วหมายก็ว่าเอาเก้าอี้ออกข้างละหนึ่งแถวเพราะว่าพี่น้องนั้นจัดระบบให้ผมเห็นโดยอัตโนมัติแต่อย่างไรก็แล้วแต่นั่นเป็นหน้าที่ของผู้ที่ดูแลคริสตจักรหมายความว่าอะไรต้องพยายามคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำอย่างไรที่คริสตจักรของพระเจ้านั้นสามารถที่จะดำเนินงานของพระเจ้าต่อไปได้นั้นศิษยาภิบาลต้องคิดอย่างนั้นต้องอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้าอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าขอพระเจ้าเปิดเผยและสำแดงกันในการต้องพูดคุยกับทีมงานพูดคุยกับคนที่ร่วมกันรับใช้พระเจ้าเพื่อเราเองนั้นจะมีสิ่งที่ดีที่สุดในการเคลื่อนคริสตจักรของพระเจ้าและพี่น้องที่รักเช้านี้อย่างที่เราทราบนี่เป็นบรรยากาศที่เราทั้งหลายนั้นเริ่มแล้วและคริสตจักรทุกแห่งนั้นก็เริ่มพร้อมกันกับเรานั่นคือเทศกาลแห่งความรักเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาเยี่ยมเยียนเราทั้งหลายถ้าพี่น้องที่กำลังรับชมเราผ่านระบบไลฟ์สดพี่น้องอาจจะเห็นไม่ถนัดเท่าไหร่ว่าบรรยากาศข้างหลังเนี่ยเป็นบรรยากาศที่กำลังสนับสนุนเทศกาลที่กำลังจะมาถึงแต่ถ้าพี่น้องที่อยู่ในประชุมนั้นเห็นชัดว่าเรานั้นได้ทำหลายอย่างเพื่อให้เข้าสู่บรรยากาศที่ว่าเหตุเพราะว่านี่คือช่วงเวลาที่สำคัญผู้คนทั้งหลายแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้รู้จักกับพระเยซูเจ้าไม่ได้รู้ความหมายที่เด้วยซ้ำไปก็พากันเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสแล้วเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเรารู้ว่านี่คือวันที่สำคัญนี่คือความสำคัญของเราทั้งหลายเพราะเรากำลังอยู่ในความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทำให้เราทั้งหลายนั้นพูดง่ายๆคือเตรียมพร้อมสำหรับการรับเสด็จมาของพระเยซูเจ้าแต่แท้จริงแล้วพระองค์มาแล้วไม่ใช่พระองค์ยังไม่มาพระองค์มาแล้วและมาแล้วแล้วเราก็ระลึกถึงทุกๆปีจนในที่สุดมันกลายเป็นเหมือนกิจวัตรประจำคริสตจักรนั้นๆไปนั่นผมไม่ได้คิดอย่างนั้นสิ่งที่ผมคิดคืออะไรไม่ใช่รูปแบบไม่ใช่กิจวัตรไม่ใช่เป็นความจำเจแต่เป็นความจริงเป็นความชื่นชมยินดีและเป็นความตื่นเต้นไม่ว่ามันมาถึงเราทุกปีนั่นเราจึงต้องคิดวางแผนอธิษฐานพึ่งพาขอพระเจ้าเปิดเผยและสำแดงและให้เราได้รู้ว่าเราจะทำยังไงดีกับสิ่งที่กำลังรออยู่เบื้องหน้าพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทำการคริสตจักรและทำการเราทั้งหลายตลอดจนทุกๆคริสตจักรที่กำลังคิดเรื่องนี้แต่ในเช้านี้ผมอยากจะพูดถึงความจริงอีกอย่างหนึ่งที่เราทั้งหลายอาจจะลืมไปแล้วและแท้จริงนั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากและคิดว่ามากที่สุดสำหรับเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อและสำหรับคนทั้งหลายแม้ไม่ได้เชื่อแต่นี่คือเรื่องที่เขาควรจะรู้และเข้าใจเพราะนี่คือเรื่องที่สำคัญมากนะพี่น้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าจริงๆเราทั้งหลายต่างรอคอยสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นั่นคือการเสด็จกลับมาของพระเจ้าครั้งที่สองแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นสำเร็จและเป็นความจริงเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเราคิดถึงวันคริสต์มาสเราจะพบว่าเป็นพระสัญญาของพระเจ้าไว้อย่างนั้นว่าพระองค์จะส่งพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในโลกนี้และมันก็สำเร็จและเป็นจริงและทำให้เราทั้งหลายได้เฉลิมฉลองได้อยู่ในเทศกาลนี้ทุกๆปีและเมื่อเป็นอย่างนั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้าทรงสัญญากับเราทั้งหลายว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สองเพื่อรับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์และในความจริงนี้แหละครับพี่น้องเป็นเช่นเดียวกันมันจึงจะต้องสำเร็จเป็นจริงตามพระสัญญาของพระเจ้าในครั้งแรกพระองค์สัญญาว่าจะส่งพระเยซูมาพระเจ้าทรงสัญญาไว้พระเยซูมาแล้วเมื่อพระเยซูเสด็จกลับสู่แผ่นดินสวรรค์พระองค์สัญญาว่าจะมาอีกนั่นครั้งแรกสำเร็จครั้งที่สองก็ต้องสำเร็จครั้งแรกเป็นจริงครั้งที่สองก็ต้องเป็นจริงเราทั้งหลายที่เป็นผู้เชื่อต่างรอคอยการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้าหลายคนไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยทำนู่นทำนี่ทำตามความต้องการของตัวเองดำเนินชีวิตเพื่อตอบสนองตัวเองเอาตัวเองไปสู่การเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้คิดถึงเลยว่าวันเวลาของพระเจ้านั้นจะกลับมาเหมือนอย่างขโมย
ในฮีบรูบทที่9ข้อที่28บอกว่าอะไรเราดูพระคำของพระเจ้าอ่านตรงนี้ด้วยกันอ่านดูครับพระคริสต์ก็ฉะนั้นคือพระองค์ทรงถวายพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาครั้งเดียวเพื่อจะได้ทรงแบกบาปของคนเป็นอันมากไปพระองค์จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สองมิใช่เพื่อกำจัดบาปแต่เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่รอพระองค์ด้วยใจจดจ่อให้ได้รับความรอดนี่คือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้และหัวข้อที่ผมกำลังจะพูดกับเราคือจงเตรียมพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์จงเตรียมพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เรารับการเสด็จกลับมาและเราเตรียมพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเจ้าในครั้งที่หนึ่งเมื่อพระองค์มาแล้วเราก็ยังเตรียมอยู่ทุกๆปีไม่ใช่เตรียมพร้อมแต่พระองค์มาแล้วแต่เราเตรียมที่จะเฉลิมฉลองเราเตรียมที่จะอยู่ในบรรยากาศแห่งความรักบรรยากาศแห่งความสนุกสนานแห่งความที่ชุดยินดีจนเราหลงลืมความจริงอย่างหนึ่งคือพระองค์สัญญาจะกลับมาเป็นครั้งที่สองเพื่อรับเราทั้งหลายนับจากวันแรกพระองค์มาแล้วครั้งที่หนึ่งพระองค์มาแล้วและเราเตรียมอย่างดีเฉลิมฉลองอย่างดีแล้วเราอยู่ในบรรยากาศนั้นอย่างดีพี่น้องเมื่อเป็นพระสัญญาของพระเจ้าคือจะมาครั้งที่สองเราควรจะต้องรอคอยและจดจ่อแล้วก็เตรียมอย่างดีเช่นเดียวกันสังเกตดูในพระคัมภีร์นะครับบอกว่าอะไรพระองค์จะทรงปรากฏเป็นครั้งที่สองไม่ใช่กำจัดบาปไม่ใช่กำจัดบาปแล้วนะครับแต่เพื่อช่วยบรรดาผู้ที่รอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อให้ได้รับความรอดคนทั้งหลายที่รอคอยด้วยใจจดจ่อหมายความอะไรหมายความอะไรจดจ่อหมายความอะไรจดจ่อหมายความว่าจดจ่อมันตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้มันหมายความเป็นอย่างอื่นไม่ได้หมายความอะไรตั้งหน้าตั้งตารอคอยสติหัวใจทุกอย่างคิดถึงแต่เรื่องนั้นเป้าหมายโฟกัสทุกอย่างอยู่ที่เรื่องนั้นมันเป็นอย่างนั้นหมายความอะไรไม่ลืมตัวและรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดและอะไรกำลังจะมาแต่หลายคนดำเนินชีวิตเหมือนกับโลกนี้จะเป็นบ้านถาวรของเขาเลยสะสมเพิ่มเติมหากระหืดกระหอบทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาแล้วก็เหนื่อยนอนตื่นเช้ามาเอาไหมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นแล้วมันเรื่องอะไรที่เราต้องไปอยู่กับชีวิตแบบนั้นตลอดเวลาอย่าเข้าใจผิดไม่ได้บอกว่าอย่าทำมากินอย่าเข้าใจผิดไม่ได้บอกว่าอย่าทำงานเราควรจะมากินแล้วควรทำงานเพราะว่าถ้าผู้ไม่ทำงานก็ย้ายของกินพระคัมภีร์นั้นสอนเราแบบนั้นแต่การจดจ่อการมีเป้าหมายชีวิตการอยู่ในทางที่ถูกต้องเราควรจะคิดว่าอยู่แบบไหนอย่างไรแล้วพระคำของพระเจ้ากำลังบอกว่าอะไรเราจดจ่อรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเจ้าหมายความว่าในฝ่ายจิตใจฝ่ายจิตวิญญาณเรานั้นรู้เรื่องนี้และรอคอยเรื่องนี้ทำการดำเนินชีวิตทำการประกอบอาชีพทำการอยู่ในสังคมเราจดจ่อเรื่องนี้อยู่ในใจรู้เรื่องนี้และเฝ้าระวังเรื่องนี้ความหมายเป็นอย่างนั้นจงเตรียมพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูเจ้าพี่น้องต้องบอกว่าเมื่อเราคิดถึงเรื่องนี้เรากำลังเกี่ยวข้องกับการรอคอยเราไม่ชอบการรอคอยผมไม่ชอบการรอคอยแต่เราต้องรอคอยไม่ชอบแต่ต้องรอแล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญกับพี่น้องที่เราทั้งหลายจำเป็นจะต้องรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเจ้าแต่แน่นอนคือเราต้องรอคอยด้วยความอดทนอดกลั้นรอคอยด้วยความจริงเพราะว่านั้นเป็นความหวังที่แท้จริงของเราทั้งหลายทุกคนดังนั้นเมื่อเราต้องรอคอยเราควรจะที่จะเตรียมตัวเองอย่างไรดีในขณะที่เราพระคัมภีร์บอกว่าอะไรพระคัมภีร์บันทึกว่าอะไรเมื่อพระเจ้ากำลังเสด็จกลับสู่แผ่นดินสวรรค์ในกิจการบทที่1ข้อ10จนถึง11ข้อ9ถึง11เราอ่านดูสิครับพระคัมภีร์บอกว่าอะไรเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วพระเจ้าก็ทรงรับพระองค์ขึ้นไปต่อหน้าต่อตาเขาและมีเมฆคลุมพระองค์ไว้พ้นสายตาของเขาเมื่อเขากำลังคอมเมนต์ดูฟ้าเวลาที่พระองค์เสด็จขึ้นไปนั้นมี2 คนสวมเสื้อขาวมายืนอยู่ข้างๆเขา2 คนนั้นก็ว่าชาวกาลิลีเอ๋ยเหตุไฉนท่านจึงคอมเมนต์ดูฟ้าสวรรค์พระเยซูองค์นี้ซึ่งทรงรับไปจากท่านขึ้นไปยังสวรรค์นั้นจะเสด็จมาอีกเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้นหมายความว่าอะไร
สาวกนั้นเวลานี้กำลังอยู่ในบรรยากาศสุดท้ายที่จะมีประสบการณ์ในการอยู่ด้วยพระเจ้าเวลาที่อยู่บนภูเขานั้นเป็นไงครับพระเจ้านั้นกำลังลอยขึ้นสู่แผ่นดินสวรรค์และสาวกนั้นได้รู้ความจริงอย่างหนึ่งว่าในข้อที่11พระเยซูองค์นี้แหละที่รับท่านที่รับขึ้นไปยังสวรรค์นั้นจะเสด็จมาอีกเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้นนี่คือพระสัญญานี่คือสิ่งที่สาวกได้ฟังกับหูได้ยินกับหูและได้เห็นในสิ่งที่พระเยซูกำลังขึ้นไปบนสวรรค์และเขาได้ตระหนักว่าเหตุการณ์แบบนี้เขาจะมีประสบการณ์อย่างนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพระเยซูเสด็จกลับมาอีกเหมือนอย่างที่ท่านทั้งหลายได้เห็นพระองค์เสด็จไปยังสวรรค์นั้นอัครทูตเปโตรเป็นหนึ่งในนั้นที่อยู่ตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ในเหตุการณ์และเขาเป็นคนหนึ่งที่เชื่ออย่างมั่นใจว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกในไม่ช้านี้พี่น้องเมื่อพระเยซูจากสาวกไปสิ่งที่สาวกต้องการมากที่สุดก็คือการที่พระองค์จะเสด็จกลับมาตามพระสัญญาของพระองค์และพระองค์จะกลับมาแล้วพวกเขาก็จะอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะมีประสบการณ์เพราะว่าเขาได้ฟังอย่างนั้นในวันที่พระองค์จากไปแต่เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเกิดอะไรขึ้นพี่น้องสาวกในยุคแรกในยุคคริสตจักรต่างก็รอคอยให้พระเยซูเสด็จกลับมาโดยเร็วจนหลายคนรอคอยด้วยท่าทีที่ผิดพลาดขาดความเข้าใจหลายคนไม่ทำอะไรแล้วมีทรัพย์สมบัติก็ไปขายแล้วก็รอเหมือนกับที่เปาโลเตือนไว้ในหนังสือเทสโลนิกาหลายคนรอเป็นเวลานานหลายสิบปีจนกระทั่งแก่เท่าแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าพระเยซูจะมาเมื่อไหร่ก็รอคอยอย่างนั้นแต่เปโตรอย่าลืมสิพระคำที่เรากำลังอ่าน2 เปโตรบทที่ 3นั้นเปโตรเป็นคนเขียนและเรากำลังอยู่ที่พระคัมภีร์ตอนนี้อัครทูตเปโตรใช้เวลานานกว่าคนอื่นขอโทษอาจจะไม่นานเท่ายอนแต่ก็นานพอสมควรคืออะไรครับตลอดชีวิตของเปโตรท่านรอคอยพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาและเปโตรก็คงจะมีคำถามและมีความสงสัยครับในเรื่องการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขารอคอยมาตลอดทั้งชีวิตจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตพระองค์ก็ยังไม่มาไม่เฉพาะแต่สาวกไม่เฉพาะแต่เปโตรแต่รวมถึงเราทั้งหลายด้วยเราไม่ชอบการรอคอยแม่อัครทูตไม่ชอบการรอคอยสาวกไม่ชอบการรอคอยแต่เมื่อต้องรอคอยเราก็ควรจะรู้ว่าทำไมเราจะต้องรอคอยเราควรจะรอคอยอย่างไรและเตรียมตัวอย่างไรเพื่อรอคอยการกลับมาของพระเจ้านั่นในเช้านี้เราจะรู้3 ประการอย่างน้อยอย่างแรกประการที่ 1การเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เป็นไปตามการกำหนดของพระเจ้าเป็นไปตามการกำหนดของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดถึงวันเวลาการเสด็จกลับมาของพระองค์เราควรจะรู้ว่าเวลาการเสด็จกลับมาของพระองค์นั้นมีแน่นอนแต่พระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้กำหนดไม่ใช่เป็นไปตามความคิดของเราแล้วเวลาของพระเจ้าไม่ใช่เป็นเวลาแบบเดียวกับเรานะครับเปโตรได้กล่าวให้เห็นชัดเจนในข้อที่8กลับมาที่พระคัมภีร์ข้อที่8บอกว่าอะไรแต่ดูก่อนพวกที่รักอย่าลืมความจริงข้อนี้เสียคือวันเดียวของพระเจ้าเป็นเหมือนกับ1,000 ปีและ1,000 ปีก็เป็นเหมือนกับวันเดียววันเดียวเป็นเหมือน1,000 ปี1,000 ปีเป็นเหมือนวันเดียวพี่น้องที่รักเวลาของพระเจ้าไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไขเวลาแบบเดียวของมนุษย์นั่นเราต้องเข้าใจนั่นกำหนดของพระเจ้าเป็นกำหนดที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้อย่างชัดเจนเราทั้งหลายนั้นบางครั้งนั้นตามใจตัวเองมากเกินไปจนทำให้การรอคอยบางสิ่งบางอย่างดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นสำเร็จเป็นไปได้ไหมแต่เวลาของพระเจ้านั้นมีอยู่เมื่อพระเจ้ากำหนดมันจะต้องสำเร็จและเป็นจริงสดุดี90 ข้อที่ 4บอกว่าเพราะ1,000 ปีในแสนพระเนตรของพระองค์ก็เป็นเหมือนวันนี้ซึ่งผ่านไปแล้วเป็นเหมือนยามเดียวในการเป็นยามเดียวในการแป๊บเดียวมันแป๊บเดียวผ่านไปแล้วนั่นเราควรจะรู้ก่อนว่าการเสด็จกลับมาของพระเจ้านั้นเป็นไปตามการกำหนดของพระเจ้าเวลาของพระเจ้าไม่ได้ถูกจำกัดแบบเดียวกับเวลาของมนุษย์พระองค์เป็นพระเจ้าอย่างนิรันดร์กาลพี่น้องไม่ถูกจำกัดเราทั้งหลายอยู่ภายใต้เงื่อนไขแต่พระองค์ไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไข
การเสด็จกลับมาของพระองค์ของพระเยซูไม่ใช่เป็นไปตามความคิดของเราแต่เป็นไปตามการกำหนดของพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้กำหนดพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ที่รู้เรื่องนี้เมื่อพระเยซูกลับมาพี่น้องเราอาจจะรอคอยพระองค์นานมากแล้วจนถึงเวลานี้ตั้งแต่ครั้งที่1จนถึงเวลานี้อาจจะนานมากแล้วผ่านมา2,000 ปีแต่พระบิดาบอกว่ามันจะแป๊บเดียวเมื่อพระองค์กลับมาหมายความว่าอะไรครับคือมันจะเกิดขึ้นในทันทีทันใดในเวลาที่พระองค์กลับแล้วขอพระเจ้าได้เมตตาพี่น้องเราควรจะตระหนักความจริงนี้ก่อนการเสด็จกลับมาของพระเยซูเป็นไปตามการกำหนดของพระเจ้าพระบิดาถ้าเราเข้าใจความจริงนี้เราจะรอคอยพระองค์อย่างมีความชื่นชมยินดีรอคอยพระองค์อย่างคนที่มีความในข้อที่ 9บอกว่าอะไรในองค์พระผู้เจ้าไม่ได้ทรงเฉื่อยชาในเรื่องพระสัญญาของพระองค์ตามที่บางคนคิดนั้นแต่พระองค์ได้ทรงอดกลั้นพระทัยไว้เพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายมาช้านานพระองค์ไม่ทรงประสงค์ที่จะให้ผู้หนึ่งผู้ใดพินาศเลยแต่ทรงปรารถนาจะให้คนทั้งปวงกลับใจเสียใหม่เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้เราต้องคิดบุกกลับนะครับมันก็อะไรสังเกตดูพระองค์ไม่ได้เฉื่อยชานะตามที่บางคนคิดตามที่พวกเราคิดต้องนานแล้ว 2,000 ปีเสร็จแล้วยังไม่มาสักทีสัญญาว่าจะมาเร็วๆนี้ไหนล่ะเร็วๆนี้ไม่ต่างอะไรกันกับสาวกยุคแรกรอคอยปรารถนาที่จะได้เห็นการกลับมาของพระองค์ครั้งที่ 2แต่ว่ายังไม่มาสักทีจนทุกคนเสียชีวิตไปแล้วไหนล่ะที่ว่าจะมาเร็วๆนี้ดูดีๆพระคำของพระเจ้าบอกอะไรพระองค์อยากจะมานั่นแหละแต่พระองค์อดกลั้นพระทัยไว้คือไม่มาก่อนเพราะอะไรเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพราะว่าไม่อยากให้ใครพินาศแต่ปรารถนาให้ท่านทั้งหลายกลับใจเสียใหม่หมายความอะไรไม่ใช่เราครับที่รอคอยแต่พระเจ้าต่างหากที่รอคอยมนุษย์รอคอยมนุษย์กลับใจใหม่รอคอยให้มนุษย์มาถึงความรอดของพระองค์และพระองค์กำลังรอคอยอย่างอดกลั้นพระทัยอย่างอดทนเพื่อเรามนุษย์ทั้งหลายกลับใจใหม่เวลาที่พระเจ้าเสด็จกลับมาครั้งที่ 2พี่น้องมันจะเป็นเวลาที่สายเกินไปแล้วสำหรับคนที่ยังไม่กลับใจใหม่มันจะไม่มีโอกาสอีกแล้วสำหรับคนเหล่านั้นแต่เหตุนี้แหละที่พระเจ้ายังรอคอยอยู่พระองค์ยังอดกลั้นพระทัยยังไม่มาอยู่เพราะพระองค์ปรารถนาให้แม้ใครสักคนหนึ่งพินาศเลยเพราะเมื่อพระองค์เสด็จกลับมามันเป็นเวลาการพิพากษาเป็นเวลาการลงโทษเป็นเวลาการสูญเสียตลอดไปเป็นนิรันดร์ถ้าเราคิดว่าเรากำลังอึดอัดกับการรอคอยพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาครั้งที่ 2เราทั้งหลายควรจะรู้ว่าพระเจ้าต่างหากที่อึดอัดมากกว่าเราควรจะรู้ว่าพระเจ้าต่างหากที่รอคอยเราด้วยความยากลำบากเพราะพระเจ้าต้องการให้คนทั้งหลายในพื้นแผ่นดินนี้มาถึงความรักของพระองค์หากเราคิดถึงการรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูพี่น้องเราควรจะเข้าใจว่าไม่ใช่เราที่รอคอยแต่พระเจ้าต่างหากกำลังรอคอยเรากำลังรอคอยร่วมกับพระองค์พี่น้องที่รักทั้งหลายรอคอยคนทั้งหลายมาถึงความรักของพระเจ้าจริงๆเราต้องได้ทราบเรื่องนี้ดีเราทราบเรื่องนี้พระองค์ทรงรอคอยคนทั้งหลายให้มารับความรักพระองค์ทรงมอบหมายงานนี้เป็นหน้าที่ที่ให้เราทั้งหลายได้กระทำ2 โครินธ์บทที่5 ข้อ 17 18 19ว่าอ่านดูเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่และสิ่งสมบัติที่เก่าๆล่วงไปนี่แหละครับเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้นสังเกตดูก่อนใครก็ตามมาถึงพระเยซูเจ้าจะเป็นสิ่งใหม่ถูกสร้างใหม่18ทั้งสิ้นนี้เกิดมาจากพระเจ้าเห็นไหมครับไม่ใช่มาจากตัวของพระเจ้าสร้างให้ผู้ทรงให้เราคืนดีกับพระองค์ทางพระเยซูคริสต์เห็นไหมทางพระเยซูคริสต์และทรงโปรดประทานให้เรามีขอโทษและทรงโปรดประทานให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีกันโปรดให้เรามีพันธกิจเรื่องการคืนดีผ่านทางพระเยซูคริสต์
คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคิดมิได้ทรงถือโทษในการผิดของเขาและสมมติด้วยการผิดดีกันนั้นให้เราประกาศชัดจะยิ่งกว่าชัดโอ้อยากให้พระเยซูมาเต็มทีแล้วผมนี่เป็นคนหนึ่งแหละอยากให้พระเยซูมาแต่คิดอีกใจหนึ่งยังก่อนเพราะว่าทำมาแล้วหมดเวลามาแล้วไม่ต้องประกาศมาแล้วพินาศกันหมดและพินาศตลอดไปเป็นนิดเดี๋ยวก่อนอีกมากมายยังเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ครบอีกมากมายคนที่ผมรักอีกมากมายคนที่ผมห่วงใยเราจะต้องทำการเร่งงานของพระเจ้าเพื่อคนเหล่านั้นมาถึงความรอดก่อนแล้วก็มาเถิดพูดยังไม่มันแก่ตัวแต่อย่าลืมสิพระเยซูบอกว่ามาแบบขโมยไม่รู้ตัวพี่น้องที่รักทั้งหลายเรารู้ความจริงนี้แล้วเราทำอะไรกับความจริงนี้ล่ะเราใช้ชีวิตบนความจริงนี้ยังไงเราต้องคิดในเมื่อเราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในเมื่อเราเชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรที่จะสามารถทดแทนได้เราทั้งหลายต้องตอบสนองด้วยหัวใจด้วยความจริงไม่ใช่เพียงแค่อธิษฐานแต่พยายามอย่างยิ่งยวดเพราะว่าถ้ามาแล้วหมดเวลาเอานกหวีดจบเวลาจบไม่ต้องแข่งต่อแล้วเมื่อเป่านกหวีดมาถึงการมาครั้งที่สองพระเยซูไม่ก็อะไรครับหมดเวลาแล้วไม่พินาศกันหมดเลยในช่วงเวลาเทศกาลคริสต์มาสเราสร้างบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่เราชื่นชมยินดีเรามีความสุขแต่เราทั้งหลายกลับมองข้ามหัวใจที่แท้จริงของพระเจ้าเหตุการณ์มาของพระองค์คือช่วยคนทั้งหลายให้ได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์โดยตรงผ่านทางความเชื่อที่เขาจะมีในพระเจ้าที่พระองค์ทรงกระทำบนไม้กางเขนมันมีทางเดียวเท่านั้น one way ไม่ใช่ two way เรารอคอยการกลับมาของพระเยซูคริสต์และเรารู้พระองค์จะมาอย่างแน่นอนและประกาศสัญญาว่าจะมาเร็วๆนี้พี่น้องทั้งหลายเราควรจะเร่งงานของพระองค์ควรจะร่วมมือกับพระองค์ให้มากขึ้นทำงานกับพระองค์ให้มากขึ้นควรจะใช้เวลาใช้โอกาสที่เรามีเพื่อที่จะเป็นให้คนทั้งหลายได้รู้จักสัมพันธ์และความรักที่ใหญ่ของพระเจ้าโดยเฉพาะคนใกล้ตัวของเราสุดท้ายไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ให้เรารู้ว่าพระเจ้ายุติธรรมแค่นั้นจบแต่ประกาศของพระเจ้าบอกอะไรครับ2 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 2ให้ประกาศพระวจนะให้คำเม้นที่จะทำการทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาสให้ชักชวนด้วยเหตุผลเตือนสติตักเตือนให้อดทนอยู่เสมอในการสั่งสอนไม่เข้าอะไรครับเราต้องทำสิ่งเหล่านี้เพื่อช่วยคนเหล่านั้นมาถึงความรอดของพระเยซูเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เป็นงานนำวิญญาณเป็นงานนำพาคนมาถึงความรอดขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาคำถามก็คือว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เราทำอะไรบ้างอย่างนั่นคือสิ่งที่เราต้องถามตัวเองและตอบกับตัวเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการมาของพระเจ้านั้นแน่ประการที่ 2จงเตรียมพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเจ้าประการที่ 2เราควรเตรียมชีวิตอย่างไรเพื่อพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเจ้าเราดูในข้อที่ 11 และ 12เมื่อเห็นแล้วว่าสิ่งทั้งปวงจะต้องสลายไปหมดสิ้นเช่นนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นคนเช่นใดในชีวิตที่บริสุทธิ์และดีงามข้อ 12จงเฝ้ารอและเร่งวันของพระเจ้าให้มาถึงเฝ้ารอและเร่งวันหมายความว่าอะไรซึ่งวันนั้นท้องฟ้าจะถูกไฟเผาสลายไปและโลกธาตุจะถูกไฟเผาให้สลายไปเมื่อเราเห็นจากข้อ 11เราควรจะรอเราควรเตรียมชีวิตอย่างไรเพื่อพร้อมรับการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เราควรรอความพร้อมด้วยการมีชีวิตที่บริสุทธิ์และดีงามเราเห็นจากข้อ 11เราจะให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์และดีงามได้อย่างไรในข้อที่ 12เราสังเกตเห็นว่าจงเฝ้ารอและเล็งวันของพระเจ้าให้มาถึงหมายความว่าอะไรคือเรามีความอดทนในการรอคอยอดทนและเราควรจะตื่นรั้นในความจริงนี้ในพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาไว้เรารอคอยพระองค์ด้วยความเพียรด้วยความอดทนด้วยการปฏิบัติรับใช้พี่น้องเวลาที่เราไปห้างสรรพสินค้าผมมั่นใจว่าเราทุกคนที่นี่น่าจะเกือบทั้งหมดต้องเคยไปแมคโครบ้างแหละสักครั้งหนึ่ง
พี่น้องที่กำลังร่วมกับเราผ่านระบบออนไลน์อาจจะเคยมาแมคโครไม่ว่าแมคโครที่ไหนก็แล้วแต่สิ่งที่เรารู้ก็คือว่าถ้าเราลองได้ต่อแถวแล้วนานมากกว่าจะได้จ่ายตังค์เพราะว่าแต่ละคนไม่ใช่1 คันรถครับต้องบอกว่า1 คันรถ10 ล้อโอนที่ซื้อมันมาสาขนาดนั้นเพราะอะไรพวกแม่ค้าโชว์หวยทั้งหลายก็ตามมาเอาที่แมคโครใช่ไหมครับแล้วมันเยอะแล้วพอเรารอนานเราใช้ชีวิตของเราทำอะไรคิดดีๆสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอบางคนก็ยืนรออย่างเดียวงุนงิดเซ็งด่าคนข้างหน้าอีกช้าอยู่ได้ไม่เอาลงจากรถสักทีนี่รอนานแล้วหัวฟักหัวเหวี่ยงพี่น้องเคยเป็นไหมพี่น้องคงเป็นคนดีไม่เคยเป็นแต่ผมไม่เคยเป็นเพราะผมคนไม่ดีแต่เราจะอยู่ในบรรยากาศอยู่ในความรู้สึกแบบนั้นเราจะเซ็งทำอะไรยืดยาดอึดอัดกว่าจะลุกออกมาแต่ละชิ้นกว่าจะวางได้เราต้องมาเสร็จแล้วมันตรวจบินแล้วบินพอเป็น4-5 หน้ากระดาษต้องตรวจทีละนั้นนานมากกว่าจะได้ถึงคิวที่ 2เรารอพระคำของพระเจ้าบอกว่าอะไรตรงนี้หมายความอะไรครับในเวลาที่เรารอคอยเราทำอะไรที่เป็นประโยชน์เรารอคอยพระเยซูเจ้าเสด็จกลับมาเร่งวันของพระองค์เราทำอะไรที่เป็นประโยชน์ในท่ามกลางการรอคอยนั้นหรือเราให้เวลามันผ่านไปโดยที่ไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยหรือเป็นอย่างนั้นแต่เราทำอะไรในขณะที่เรากำลังรอคอยเราให้เวลาในการรอคอยของพระเจ้าเราให้เวลาการรอคอยพระเจ้าพระเยซูเสด็จกลับมานั้นหมดไปกับอะไรหมดไปกับการปฏิบัติรับใช้หมดไปกับการมีชีวิตที่ดีงามมีชีวิตที่ถูกต้องหมดไปกับการดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์อย่างดีงามหรือหมดไปกับอะไรที่เป็นเรื่องของการไร้สาระในขณะที่เรารอคอยนั่นแหละเรากำลังทำอะไรนั่นคือสิ่งที่เราต้องคิดถึงพี่น้องที่รักหลายในข้อที่14บอกว่าอะไรฉะนั้นพวกที่รักเมื่อท่านทั้งหลายยังคอยสิ่งเหล่านี้อยู่ท่านก็จงอุตสาห์ให้พระองค์ทรงพบท่านทั้งหลายมีใจสงบและปราศจากมลทินและก็ตำหนิเห็นไหมครับในขณะที่รอคอยสิ่งเหล่านี้อยู่ท่านจงอุตสาห์ให้พระองค์พบท่านทั้งหลายมีใจสงบปราศจากมลทินและก็ตำหนิจิตใจที่สงบเป็นเรื่องที่สำคัญจิตใจที่สงบจะไม่นำเราเข้าไปสู่การทดลองที่นำไปสู่ชีวิตที่เป็นมลทินและชีวิตที่มีข้อตำหนิเพราะจิตใจเราสงบเราสงบได้อย่างไรเราสงบได้ก็ต่อเมื่อพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตของเราอย่างแท้จริงจำได้ไหมพระคัมภีร์บอกว่าอย่ากระวนกระวายถึงชีวิตนี้เมื่อเรากระวนกระวายจิตใจเราไม่สงบเพราะในพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ 6กำลังสอนเราเรื่องของการดำรงชีพดำรงชีวิตโดยเรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงจัดการและดูแลสิ่งเหล่านั้นในชีวิตของเราแล้วพระคัมภีร์ที่บอกอะไรพระเยซูสอนเราบอกว่าอะไรครับให้เราละความกระวนกระวายทั้งหมดไว้กับพระองค์เพราะว่าความกระวนกระวายไม่สามารถต่อชีวิตของเราให้ยืดยาวออกไปได้พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนั้นเรารู้จักพระคัมภีร์ตอนนี้ดีแต่เพื่อที่เราจะมีความมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าแต่เราทั้งหลายก็แสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์แล้วพระเจ้าก็สัญญาว่าจะต้องเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้หมายความว่าอะไรเพิ่มเติมในเรื่องของการดำรงชีพในการใช้ชีวิตพระเจ้าจะทรงจัดการและดูแลให้ความหมายมันคืออะไรความหมายคือเมื่อจิตใจของเราเต็มไปด้วยความกังวลกวายเมื่อนั้นเราไม่สามารถหาความสงบภายในใจของเราได้และความกังวลกวายที่ว่าพระเยซูกำลังพูดชัดเจนเป็นเรื่องของการดำรงชีพแล้วเราคิดและทำให้เราวุ่นวายใจทำให้เรากังวลกวายใจและบางครั้งและบ่อยครั้งนำเราเข้าสู่การทดลองและการทดลองที่ว่านั้นนำเราสู่ชีวิตที่มีตำหนิและมีมลทินยกตัวอย่างเราเริ่มมองหาลอตเตอรี่ที่แพงเราเริ่มมองหาตัวเลขจากคนอื่นและนำเราสู่สิ่งเหล่านั้น
ยกตัวอย่างเราเริ่มดำเนินชีวิตที่ไม่สัตย์ซื่อเราเริ่มยักยอกเมื่อเราอยู่ในหน่วยงานองค์กรเราเริ่มที่จะหาประโยชน์เข้าตัวมันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อจิตใจเราไม่สงบเพราะเราคิดถึงสิ่งเหล่านั้นและพระเจ้าได้สอนเราในสิ่งที่ตรงกันข้ามพระองค์บอกว่าให้ละทั้งหมดไว้กับพระองค์และแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์เพื่อแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์นั้นจะควบคุมความคิดจิตใจและความรู้สึกเราเพื่อให้เราอยู่และมั่นใจว่าอยู่ในการบำรุงเลี้ยงอยู่ในการดูแลอยู่ในการเพิ่มเติมอยู่ในการอวยพรของพระเจ้าพระเจ้าจะทำอย่างในชีวิตของเราพี่น้องที่รักทั้งหลายขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาที่เราจะเชื่อว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงจนเราสามารถมีอย่างเพียงพอและพอเหมาะจนทำให้เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างคนที่สามารถอยู่ด้วยจิตใจที่สงบได้เพราะว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาและสิ่งที่เราควรจะทำต่อมาคืออะไรเราสังเกตได้จากข้อที่18เราสังเกตได้จากข้อที่18แต่ขอท่านทั้งหลายจงเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้ซึ่งมาจากพระเยซูคริสต์เจริญขึ้นในพระคุณและความรู้เจริญขึ้นมาจากพระเยซูคริสต์องค์พระเจ้าพระผู้ช่วยรอดของเราพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ทั้งในปัจจุบันและตลอดไปเป็นนิจอาเมนตรงนี้หมายความอะไรครับชีวิตที่บริสุทธิ์ชีวิตที่ดีงามคือชีวิตที่เจริญขึ้นในพระคุณและความรู้ซึ่งมาจากพระเจ้าองค์พระเจ้าของเราเจริญขึ้นในพระคุณและความรู้การที่เราจะได้รับความรู้การที่เราจะเจริญขึ้นในพระคุณหมายความว่าชีวิตของเราต้องมีประสบการณ์ชีวิตของเราต้องอยู่กับพระองค์แล้วเราจะอยู่กับพระองค์ทางไหนก็โดยทางพระคำของพระองค์โดยการนมัสการโดยมหาสนิทมหาสนิททำให้เราเจริญขึ้นรู้ไหมครับเจริญขึ้นในพระคุณของพระเจ้าเพราะว่านี่คือพระคุณพระเจ้าเมื่อเรารับมาสนิททำให้เราสบเราตัวเองทำให้เราขอบพระคุณพระเจ้าทำให้เราเป็นไงครับบางครั้งน้ำตาไหลผมไปที่พิจักรสืบสัมพันโตกรุงเทพศาสนาจารย์อาวุโสทำมาสนิทผมไปร่วมนมัสการโอ้โหซาบซึ้งใจมากเพราะว่าได้ยินแต่เสียงคนร้องไห้สะอื้นเวลาที่รับเสด็จขอบพระคุณพระเจ้าสารพัดขอบพระคุณศาสนาจารย์อาวุโสอาจารย์ประยุทธ์คารวะหนึ่งถ้าจำคุณท่านไม่ผิดคารวะหนึ่งเป็นผู้ประกอบพิธีอย่างดีแล้วก็เวลาที่ท่านประกอบพิธีท่านร้องไห้ผมนั่งอยู่ตอนนั้นเป็นนักศึกษาพระคัมภีร์นั่งอยู่รู้สึกประทับใจและจำไม่ลืมในบรรยากาศรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ในพิธีมาสนิทรู้สึกถึงความยำเกรงพระเจ้าของคริสตจักรรู้สึกถึงพระคุณและความรักยิ่งใหญ่ที่ผู้คนเหล่านั้นกำลังแสดงออกมาเมื่อเข้าร่วมในมาสนิทเห็นไหมครับสิ่งเหล่านี้ทำให้เราเจริญขึ้นในพระคุณของพระเจ้าในความรู้ในพระคุณพี่น้องเมื่อเราเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าจากการนมัสการจากการอธิษฐานจากการร่วมในมาสนิทชีวิตคริสเตียนจะไม่สามารถที่จะขาดความรู้เราไม่สามารถครับเพราะว่าสิ่งนี้พระเจ้าได้พระคำของเจ้าได้ช่วยเราเห็นอย่างชัดเจนว่าเราจะเป็นที่ต้องมีความรู้อย่างถูกต้องอย่างตามความจริงแห่งพระวจนะและสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่ช่วยเราได้มาถึงความจริงมาถึงความรู้มาถึงพระคุณพระเจ้าและเจริญขึ้นในชีวิตเมื่อเราได้มีชีวิตที่อยู่กับพระวจนะเมื่อเรามีชีวิตที่นมัสการพระเจ้าเมื่อเรามีชีวิตที่ได้อธิษฐานกับพระเจ้าเมื่อเรามีชีวิตที่ได้ร่วมในสามัคคีธรรมร่วมในมหาสนิทร่วมในการปฏิบัติรับใช้สิ่งเหล่านี้ทำให้ชีวิตของเราได้เจริญขึ้นเติบโตขึ้นในความรู้และในพระคุณของพระเจ้าพี่น้องที่รักทั้งหลายขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาช่วยให้รู้ว่าเราควรจะบำรุงเลี้ยงชีวิตของเรากับอะไรดีกับเรื่องฝ่ายวิญญาณหรือเรื่องฝ่ายเนื้อหนังกับเรื่องฝ่ายวิญญาณหรือเรื่องของโลกนี้เราควรจะตระหนักความจริงนี้เราต้องคิดถึงสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าเราให้เราดำเนินชีวิตเหมือนกับโลกนี้ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของเราเพราะว่าบ้านเราอยู่ที่แผ่นดินสด
นั่นหมายความอะไรครับดำเนินชีวิตโดยมีเป้าหมายอย่างถูกต้องมีโฟกัสในความคิดในหัวใจอย่างถูกต้องว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อตอบสนองต่อพระเมตตานิรันดร์ของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตเราประการสุดท้ายเราจะเตรียมรับอย่างไรประการสุดท้ายการเสด็จกลับมาจะเป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้าแน่นอนถ้าผมสัญญาผมรักษาสัญญาเสมอในชีวิตแต่อาจจะไม่ใช่เวลานั้นในบางเรื่องแต่อาจจะเป็นเวลาอื่นในบางเรื่องเมื่อได้สัญญาแต่พระเจ้านั้นไม่ใช่แบบมนุษย์ทุกอย่างถูกกำหนดโดยพระองค์และสัญญาแล้วเป็นไปสำเร็จและเป็นไปเราทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนเราทั้งหลายที่เป็นสาวกติดตามพระเจ้ากับคนยิวพี่น้องรู้ไหมชาวยิวเนี่ยเขามีความเชื่อเหมือนเรื่องหนึ่งเหมือนกับเราทั้งหลายคือเรื่องของพระมาสีหาหรือพระคริสต์พระผู้ช่วยเราเสด็จมาเนี่ยแต่แตกต่างกันนิดเดียวคืออะไรคริสเตียนนั้นรู้ว่าพระเยซูเจ้านั้นคือผู้นั้นพระมาสีหาและพระคริสต์ที่พระเจ้าสัญญาแต่คนยิวบอกว่ายังไม่ใช่ยังรออยู่ต่อไปเขาบอกว่ายังไม่ใช่เพราะความคิดเขาความคิดของเราคนละเรื่องกันพระเจ้านั้นนั่งบัลลังก์ในใจเป็นกษัตริย์ใจที่บอกว่าต้องมาและเป็นกษัตริย์จริงๆเขาคิดอย่างนั้นนั่นว่าพระเยซูมาแบบกระจอกเขารู้สึกยังไม่ใช่เพราะว่าภาพเดิมๆของเขาคืออะไรครับดาวิดก็ดีโซโลมอนก็ดีภาพเดิมๆของเขาคืออะไรพระเจ้าผู้ทรงนำบรรพบุรุษออกจากทะเลแดงออกจากอียิปต์ข้ามทะเลแดงแม่น้ำจอร์แดนเองนั่นคือความคิดเดิมๆของเขาคือต้องยิ่งใหญ่ต้องยิ่งใหญ่ขณะที่เขาจะเอ่ยนามพระเจ้าเขายังไม่กล้าเอ่ยนามนั่นคอนเซ็ปต์ของพวกเขาคือพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์จะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่เมื่อพระเยซูมานั้นเขาผิดหวังรับไม่ได้แล้วยอมรับไม่ได้ว่านี่ยังไม่ใช่ความคิดคืออย่างนั้นแต่เราคริสเตียนเรารู้เรามั่นใจเมื่อเราดูพระคำเมื่อเราได้ศึกษาเมื่อเราได้เห็นพระเจ้าคือพระเมสสิยาคือผู้นั้นที่พระเจ้าสัญญาและมาเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเรามีประสบการณ์พี่น้องในการเสด็จมาครั้งที่1ของพระเจ้าผมไปอิสราเอลไปดูที่พระเยซูประสูติไปไม่ถึงเพราะว่าคนเยอะตกลงได้ไปนั่งอยู่ที่ถ้ำคนเลี้ยงแกะไปที่เป็นเลมไปดูไปไม่ถึงได้ลางเพราะว่าลงไปไม่ได้ก็เขาอุดไปหมดแล้วกดเต็มเลยแต่ว่าทำคนเล่นแก่ดีแล้วดูเหมือนว่ามั่นใจว่าใช่มั่นใจว่าใช่มั่นใจแต่นั้นไม่สำคัญสำคัญกว่าคือสาระของมันไม่ใช่สถานที่สาระมันสำคัญกว่าพี่น้องเมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่1และเป็นความจริงเราก็ต้องแน่ใจและมั่นใจว่าการมาครั้งที่2ของพระองค์นั้นก็ต้องเป็นความจริงเช่นเดียวกันแน่นอนมัทธิวบทที่16-27บอกว่าอะไรเหตุว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดาและพร้อมด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์เมื่อนั้นจะประทานบำเหน็จให้ทุกคนตามการกระทำของตนเห็นไหมครับพระองค์จะมาด้วยหมู่ทูตสวรรค์มาด้วยพระสิริของพระองค์เมื่อนั้นพระองค์เสด็จกลับมาประทานบำเหน็จให้กับทุกคนและบอกแล้วการมาของพระองค์ครั้งที่2นั้นมาเพื่อตกรางวัลมาเพื่อพิพากษาคนบาปนะพี่น้องเอาวิวรณ์บท22ข้อ12ดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้และจะนำบำเหน็จของเรามาด้วยเพื่อตอบแทนการกระทำของทุกคนวิวรณ์22-20พระองค์ผู้ทรงเป็นพยานในเหตุการณ์ทั้งปวงเหล่านี้ตรัสว่าเราจะมาในเร็วๆนี้แน่นอนอาเมนพระเยซูเจ้าเชิญเสด็จมาเถิดเมื่อพระเจ้าสัญญาทุกสิ่งจะต้องสำเร็จและเป็นจริงไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้หญิงเป็นมันยังมีลูกเมื่อความบาปเกิดขึ้นในปฐมกาลบทที่3พระเจ้าสัญญาทันทีในข้อที่15ว่าจะให้
พงศ์พันธุ์ของหญิงกับงูนี้เป็นศัตรูกันเห็นไหมครับเห็นไหมครับและพระเยซูถูกกล่าวถึงเป็นพระสัญญาขณะที่พระองค์ยังไม่มาจำได้ไหมเรารู้จักดีอิมมานูเอลไงในอิสยาห์บทที่7 ข้อ 14จำได้ไหมครับอิสยาห์บทที่7 ข้อ 14บอกอะไรครับเพราะฉะนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานหมายสำคัญเองดูเถิดหญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งและเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิมมานูเอลอิสยาห์พยากรณ์ไว้และบันทึกไว้อิสยาห์ตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่39นั้นเขียนไว้ก่อนที่พระเยซูเจ้าจะมาเกิดนั้น700 ปีและตั้งแต่บทที่39เรื่อยไปนั้นเขียนไว้ก่อนที่พระเยซูมาเกิดนั้น568 ปีนั้นพระเยซูยังไม่มาแต่อิสยาห์พยากรณ์ไว้และบอกว่าจะมาเกิดองค์อิมมานูเอลและเมื่อ700 ปีผ่านไปพระเยซูมาไม่ใช่ปัญญาของอิสยาห์ไม่ใช่ความรู้อิสยาห์แต่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงใช้อิสยาห์ผู้เผยชนะของพระองค์ได้บันทึกไว้พี่น้องที่หลายหมายความอะไรหมายความว่าเมื่อพระเจ้าสัญญาต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนั้นพระองค์ไม่ผิดสัญญาพระคัมภีร์ว่าพระองค์จะไม่ทรงไว้ซึ่งความเป็นพระเจ้าไม่ได้ปฐมกาลบทที่3 ข้อ 15เมื่อกี้พูดได้บอกอะไรครับเราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกันทั้งพงศ์พันธุ์ของเจ้าและพงศ์พันธุ์ของเขาด้วยพงศ์พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลกและเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของพวกฉันนี่กำลังพูดถึงอะไรครับพระเยซูเจ้าได้ถูกสัญญาไว้ว่าจะต้องมาในโลกนี้ตั้งแต่ปฐมกาลบทที่3เมื่อเราดูพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่1ปฐมกาลบทที่2ปฐมกาลบทที่3ความบาปเข้ามาในโลกนี้เมื่อเราดูพระคัมภีร์วิวรณ์บท22บท21บท20บท20ความบาปหมดไปจากโลกนี้พระเจ้าสัญญาแล้วจะต้องสำเร็จและเป็นจริงทุกอย่างเป็นไปตามพระสัญญาของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกเราว่าอะไรครับวันเวลาของพระเจ้าไม่ใช่วันเวลาของเราพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้กำหนดพระเจ้าเสด็จกลับมาอย่างแน่นอนตามพระสัญญาของพระองค์เราควรจะรอคอยการกลับมาของพระองค์เล่นวันของพระองค์ได้ไงด้วยการปฏิบัติรับใช้ด้วยมีชีวิตที่เอาจริงเอาจังด้วยท่าทีที่ถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างปราศจากมลทินและความตำหนิรอคอยพระองค์ด้วยการให้ชีวิตของเราเองได้เจริญเติบโตขึ้นในความรู้ในพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นรอคอยพระองค์ด้วยใจจดจ่อด้วยการทำงานของพระองค์ด้วยการปฏิบัติด้วยการรับใช้และอะไรครับรอคอยพระองค์ตลอดชีวิตของเราเหมือนกับที่สาวกรอคอยพระเจ้าตลอดชีวิตของสาวกอย่าเป็นเหมือนบางคนที่จะมาเราได้ทำดีบอกว่าบัดนี้ไปเสียแล้วทิ้งพระองค์ไปเสียแล้วและทิ้งข้าพเจ้าด้วยพี่น้องที่รักทั้งหลายเราต้องรู้ว่าเรานั้นแม้ว่าไม่เข้าใจไม่รู้ทั้งหมดแต่ว่าพระเจ้าสัญญาไว้พระคัมภีร์บอกว่าอะไรสิ่งที่ตามองไม่เห็นใช่ไหมครับหูไม่ได้ยินมนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์พระคัมภีร์บอกว่าอะไรพระเจ้าจะเสด็จกลับมาเหมือนอย่างขโมยมาแบบไม่ทันรู้ตัวพระคัมภีร์บอกว่าอะไรให้เราทั้งหลายดำเนินชีวิตโดยความเชื่อมิใช่ตามที่ตาเรามองเห็นมันก็อะไรครับดำเนินชีวิตด้วยหัวใจที่มีความเชื่ออยู่ในพระเยซูเจ้าไม่ใช่เพียงแค่สิ่งที่สายตาเรามองเห็นวันนี้เราเห็นทางกายภาพแต่หัวใจเราเห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเห็นการกลับมาของพระเยซูคริสต์เห็นพระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จและเป็นจริงเห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์เห็นถึงการอวยพรสำหรับลูกของพระเจ้าเห็นถึงพระคุณและความรักที่ใหญ่ของพระเจ้าอย่างมโหฬารอย่างเต็มเปี่ยมเราเห็นในใจของเราล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วเราไม่ใช่มองด้วยสายตาฝ่ายกายเท่านั้นแต่เรามองด้วยสายตาฝ่ายวิญญาณเราไม่ใช่เห็นอยู่ตรงนี้แต่เราเห็นอยู่ที่นี่เช่นเดียวกันเพราะว่าถ้าเราเห็นอยู่ตรงนี้พี่น้องหลายเราจะจำกัดความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างพอสมควรนั่นก็พระเจ้าได้เมตตาดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นและเชื่อว่าสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินคิดไม่ได้คิดไปถึงพระเจ้าเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์คำถามคือเรารักพระองค์หรือเปล่าเราต้องคิดต่อคิดไปคิดมาไม่ค่อยรักเท่าไหร่เพราะอะไรบวชก็ไม่รู้นมัสการก็ไม่เอาพระคัมภีร์ก็ไม่เอาอธิษฐานก็ไม่เอารับใช้ก็ไม่เอาอะไรเบี้ยอย่างเดียวเป็นยังไงเนาะถ้าเป็นอย่างนี้
คิดไปคิดมาโอ้เรานี่แสดงว่ายังไม่ได้รับพระเจ้าจริงปัญหาใหญ่แล้วครับแบบนี้ต้องเปลี่ยนท่าทีเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดตั้งใจดำเนินชีวิตอย่างตรงไปตรงมาถูกต้องต่อพระเจ้าถวายเกียรติให้พระเจ้ามีชีวิตที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและพอใจเพราะว่าเราดำเนินชีวิตสมกับเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าพระเจ้าพระองค์เตือนเราใช่ไหมกันในเรื่องสมุทยาดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นบุตรที่รักนั้นก็พระเจ้าเมตตาพี่น้องที่รักเช้านี้เรารอคอยการเสด็จกลับมาของพระเจ้าครั้งที่สองแต่การกลับมาของพระเจ้าครั้งที่หนึ่งมาแล้วและเราอยู่ในบรรยากาศนั้นเราเฉลิมฉลองเราขอบพระคุณพระเจ้าแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคือเราคิดถึงการกลับมาของพระเจ้าในครั้งนี้และเราเตรียมตัวเองสำหรับสิ่งนั้นที่จะมาให้เราอธิษฐานพระเจ้าผู้สูงสุดขอพระคุณพระองค์ในพระสัญญาที่ยิ่งใหญ่และพระเจ้าได้สอนให้เราเตรียมชีวิตเพื่อรอคอยการกลับมาของพระองค์ครั้งที่สองเราขอพระคุณพระองค์เราจะไม่ประมาทเป็นอันขาดเราจะไม่หลงลืมความจริงนี้เราจะมีเป้าหมายชีวิตอย่างถูกต้องและรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่พระองค์ต้องการในชีวิตของเราขอพระเจ้าสนับสนุนและใช้ชีวิตของเราเตรียมตัวเองพร้อมสำหรับการกลับมาของพระเจ้าในครั้งที่สองอธิษฐานในนามพระเจ้าเอเมนขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมทางคริสตจักรแบปติสต์สงขลาหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับพระพรได้รับคำหนุนใจตลอดจนถึงข้อคิดในการดำเนินชีวิตผ่านทางพระวจนะและคำเทศนานะครับหากพี่น้องที่สนใจอยากจะรู้จักกับพระเจ้าสามารถที่จะติดต่อกับคริสตจักรใกล้บ้านของท่านได้หรือสามารถติดต่อเราได้ที่ Facebook คริสตจักรแบปติสต์สงขลานะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ